สูงสุด140วัตต์ Max Single Port Fast Charge นะก็แสดงว่าจ่ายสูงสุดจริงๆมันคือ140วัตต์ที่บางพอร์ตนะครับผมจะทำการเสียบเข้าช่องนี้นะครับช่องที่1นะครับจะมาเสียบเข้า MacBook ของเรานะมันจะใช้ได้ไหมถ้าไม่ได้นี่หาตึมเลยเนี่ยมาลุ้นกันครับสวัสดีครับช่องแจวกับจอยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวตัวpower bank ตัวใหม่ของเรานะครับเป็น Ugreen รุ่น 25,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ชาร์จสูงสุดที่145วัตต์เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วก็เปิดดูว่ามันจะสามารถชาร์จตัว MacBook ของเราได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันเพราะว่าตัวเนี้ยจริงๆผมก็มี power bank อยู่นะมีตัวที่ใช้อยู่ตัวนี้ 20,000 มิลลิแอมป์เนาะของ Allkey ซึ่งก็ใช้มามันก็ใช้ดีอยู่แต่ว่าที่ต้องซื้อตัวนี้มาเพิ่มเพราะว่าเวลาเราเดินทางตัวMacBook ผมบางทีเราอยากทำงานตัดต่อนอกสถานที่ที่มันไม่มีที่เสียบปลั๊กเนาะเราก็ต้องใช้ไปสักพักหนึ่งพอเราใช้งานที่เป็นงานตัดต่อพวกอะไรเนี่ยพวกแบตมันจะอยู่ได้ไม่นานมากนะครับเพราะว่ามันกินแบตพอสมควรแล้วก็มันโดนลดสปีดเรื่องความเร็วของตัวMacBook ของเราลงไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องแล้วก็ลองเทสกับตัว MacBook ของเราแล้วก็มาดูกันว่าไอ้สเปคที่เขาเขียนข้างกล่องเนี่ยมันสามารถชาร์จ MacBook ของเราได้หรือเปล่านะครับความต้องการผมมีแค่นี้จริงๆนะครับวิธีการเลือกผมก็จะเลือกดูว่าแบรนด์ที่เราเคยใช้ตัวนี้มันโอเคเราเคยใช้มาอุปกรณ์ตัวอื่นมันโอเคเราก็เชื่อใจได้ระดับหนึ่งแต่ว่าตัว power bank แบรนด์นี้ผมยังไม่เคยใช้เนาะแล้วก็ไปดูว่าในแอปมันมีคนใช้งานเยอะหรือเปล่าถ้ามีคนใช้งานเยอะก็แสดงว่ามันก็น่าจะพอใช้ได้เดี๋ยววันนี้เราก็มาลุ้นกันดูว่ามันจะสามารถชาร์จเครื่องโน้ตบุ๊กของเราได้ตามที่เขาโฆษณาไว้แบบนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันเลยนะสำหรับหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับกล่องไม่ใหญ่มากนะน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยมาดูภายนอกกล่องกันเลยUgreen 2,500 มิลลิแอมป์445 วัตต์ 2-way fast charging power bank โมเดลมัน 90597A นะครับมาดูหน้ากล่องกันก่อนดีกว่านะครับก็เป็นของ Ugreen มี PD 3.1 นะครับสูงสุด140วัตต์ Max Single Port Fast Charge นะก็แสดงว่าจ่ายสูงสุดจริงๆมันคือ140วัตต์ที่บางพอร์ตนะครับแล้วก็มีสามารถนำขึ้นเครื่องบินได้นะครับตัวนี้ไฟแอปพูฟแล้วก็มีโหมดชาร์จความกระแสต่ำสำหรับพวกอุปกรณ์สมาร์ทวอทช์หรือว่าพวกหูฟังนะครับหน้าตาเครื่องก็จะประมาณนี้หน้าตากล่องประมาณนี้นะน้ำหนักไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักกันข้างในอีกทีมาดูข้างหลังนะครับข้างหลังตัวนี้จะเป็นสเปคเครื่องเนาะมันก็จะมีบอกว่า3พอร์ตมีพอร์ตบนสุดตัวนี้เป็น140วัตต์นะครับตัวกลางเป็น Type A ตัวล่างเป็น Type C ก็สามารถชาร์จตัวโน้ตบุ๊กได้น่าจะทีละตัวหรือ2ตัวหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะแต่ว่าการชาร์จมันชาร์จสูงสุดได้ที่65วัตต์นะครับดูหาอินพุตได้ที่65วัตต์มันจะไม่เท่ากันปล่อยกระแสออกได้ที่140ก็จริงแต่ว่าชาร์จเข้าได้แค่65วัตต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็น LED แสดงผลมาอ่านสเปคมันนะครับดูสเปคมันก่อนรุ่นมันก็ 25,000 มิลลิแอมป์ power bank นะครับแบตเตอรี่มันตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนเนาะมันจะน่าจะเป็นแบตเป็นก้อนๆนะครับไม่ใช่แบตเป็นแบบเป็นแผ่นนะครับหลายตัวเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์ที่เป็นแผ่นเนาะตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนครับคล้ายๆแบตโน้ตบุ๊กนั่นแหละแต่ว่าตัวน่าจะตัวใหญ่กว่าตัวนี้ก็จะเป็นสเปคการ input
คือขาชาร์จนะครับ5โวลต์3แอมป์9โวลต์3แอมป์12โวลต์3แอมป์15โวลต์3แอมป์20โวลต์ 3.25 แอมป์นะครับขาชาร์จโอ้ตัวนี้ขาเอาท์พุตนะครับสูงสุดได้ที่28โวลต์5แอมป์เลยเนาะตัวอื่นก็ประมาณนี้นะครับ Type A output ได้ที่10โวลต์ 2.25 แอมป์5โวลต์3แอมป์9โวลต์2แอมป์12โวลต์ 1.5 แอมป์นะตัวนี้ก็จะเป็นภาพรวมการจ่าย output ของมัน5โวลต์6แอมป์9โวลต์6แอมป์12โวลต์6แอมป์15โวลต์6แอมป์20โวลต์ 7.25 แอมป์จ่ายกระแสได้สูงอยู่นะเนี่ยเซลล์คาปาซิตี้ก็คือ 25,000 มิลลิแอมป์ก็คือ 5,000 ก้อนละ 5,000 5 ก้อนนะครับน่าจะต่อแบบอนุกรมไว้นะแบตเตอรี่เรทเอเนอร์จีก็คือ90 วัตต์18 โวลต์ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับน่าจะต่อแบบอนุกรมไว้ตัวนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเป็นเรทคาปาซิตี้ก็คือ 14,500 มิลลิแอมป์เอาท้าย5โวลต์6แอมป์นะครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรเนาะชาร์จสูงสุดก็อยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับโอเคได้สเปคแล้วเรามาดูข้างในกันนะครับแล้วเรามาแกะกันเลยนะครับนี่โมเดลจริงๆมันคือ PB 205เรามาดูหน้าตาเครื่องมันกันเดี๋ยวค่อยดูคู่มือ ตัวนี้ถ้าแกะก็คือมันจะพังแบบนี้เลยเนาะก็แสดงว่ามาแกะที่เราแน่ๆนะหน้าตาประมาณนี้อุ้ยสวยอยู่นะเนี่ยมาดูหน้าตากันชัดๆเนาะนี่วัดขนาดให้ดูนะครับโอ้ถือว่าหนักนิดนึงอยู่นะเนี่ยกี่กรัมไม่รู้กว้าง8เซนนะครับยาว16เซนนะครับหนาเกือบ3เซนนะครับประมาณ3เซนเลย8คูณ16คูณ3เพราะว่ามันแบตมันเป็นแบตก้อนใหญ่เนาะเทียบให้ดูกันชัดๆกับตัวออคีที่เราเคยใช้ตัว 20,000 มิลลิแอมป์นะครับบางกว่านิดนึงพอๆกันหนาพอกันบางกว่าประมาณ1มิล2มิลประมาณนี้นะแต่ว่าสูงกว่าประมาณ1เซนแล้วก็ยาวกว่าประมาณเซนเหมือนกันตัวนี้ 20,000 เป็นแบตคนละชนิดนะตัวนี้จะเป็นลิเธียมโพลิเมอร์ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนนะครับเป็นคล้ายๆกับแบตตัวโน้ตบุ๊กรุ่นเก่านะที่เป็นแบตก้อนๆเนาะเท่าที่อ่านดูมันเป็นแบต21700นะถ้าจำไม่ผิดมันก็จะเรียงประมาณนี้5ก้อนแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแผงวงจรตัวนี้พอร์ตนะครับมี3พอร์ต USB-C อยู่2ตัวแล้วก็ Type A 1ตัวนะครับผมจะลองเสียบชาร์จด้วยสายชาร์จของ MacBook Air ดูนะครับเสียบกับวอลชาร์จดู
ดี๋ยวผมจะลองเสียบชาร์จไว้ให้มันเต็มก่อนแล้วจะลองเอามาต่อกับตัว MacBook ของเราดูนะว่ามันใช้ได้ไหมเพิ่งได้มามันน่าจะแบตไม่เต็มนะผิวสัมผัสก็ดีนะครับเป็นพลาสติกแข็งเป็น ABS 145 วัตต์ Mac ยูกรีนตัวนี้มีอะไรบ้างข้างๆเป็นสเปคที่เราอ่านเมื่อกี้นี่แหละมีอะไรที่พิเศษไหมเซลล์ Capacity 5,000 มิลลิแอมป์คูณ 5บอกชนิดเซลล์ไหมเป็นลิเธียมไอออนนะครับมีโมเดลพาร์ทนัมเบอร์ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะครับเท่าที่เห็นในตรงนี้ PB 205ที่ผมไม่เข้าใจก็มีตัว Rate Capacity 14,500 มิลลิแอมป์ครับ5โวลต์6แอมป์ตัวนี้ยังไม่เข้าใจเนาะชาร์จ3มา 5% ในเวลาประมาณ3นาทีนะเดี๋ยวเราจะชาร์จทิ้งไว้ก่อนเนาะให้มันขึ้นถึง100% เดี๋ยวเรามาใช้กับตัวเครื่อง MacBook ของเราดูนะว่ามันจะสามารถชาร์จได้หรือเปล่าไปลุ้นด้วยกันนะแต่เขาบอกว่าชาร์จได้นะสเปคมันเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันดูอีกทีนะดูพอร์ตมันคร่าวๆก็จะประมาณนี้มี Type C out อยู่ Type C out หรือ2ครับตัวนี้เป็น Input ด้วยเป็น Output ด้วย out 3นี่เป็น Type A นะครับตัวพอร์ตรุ่นเก่าฝั่งนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะมีแค่นี้ฝั่งนี้บอกว่า 25,000 มิลลิแอมป์นะครับ145 วัตต์ตัวนี้เป็นปุ่มสวิตช์กดน่าจะกดไว้กดเช็คเฉยๆกดเช็คกดเปิดอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวพอแบตเต็มเดี๋ยวเรามาเทสกับเดี๋ยวพอแบตเต็มเดี๋ยวเรามาเทสกับตัวโน้ตบุ๊กของเราอีกทีครับดูคู่มือกันก่อนใช้เนาะขั้นตอนแรกเขาบอกว่าควรชาร์จ fully charge the product before using it for the first time นะก่อนการใช้งานให้ชาร์จให้มันเต็มก่อนนะครับทิปก็คือบอกว่าการ fully charge product faster คืออยากชาร์จให้เร็วให้ใช้เขาแนะนำว่าให้ใช้ตัวชาร์จเจอร์ที่ความเร็วชาร์จสูงกว่า65 วัตต์นะครับแต่เราไม่มีเรามีประมาณ60 วัตต์พอดีแล้วก็เลยใช้ตัว60 วัตต์นะครับของที่ชาร์จ MacBook Air ของเราเป็นวอลชาร์จ30 วัตต์นะตอนแรกนึกว่า60นะเป็น Type C 30 วัตต์ก็แสดงว่ามันจะช้าลงมาครึ่งนึงนะครับจริงๆเขาแนะนำว่าถ้าอยากให้มันชาร์จเต็มเร็วๆใช้65 วัตต์นะครับแต่ต้องเสียเงินซื้อที่ชาร์จอยู่แล้วมั้งเนี่ย คำแนะนำในการชาร์จอุปกรณ์ที่ต้องการชาร์จกระแสต่ำนะครับให้กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้ประมาณ3วิมันจะปล่อยกระแสต่ำนะการชาร์จในกระแสต่ำชาร์จพวกสมาร์ทวอทช์แล้วก็พวกหูฟังต่างๆนะครับเสียบช่องที่น่าจะเอา2นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยหรือว่าได้ทุกพอร์ตวะไม่แน่ใจนะครับตัวนี้แต่ว่าให้กดค้าง3วิมันจะเป็นการ low power charging นะครับตรงส่วน power distribution นะครับการจ่ายกระแสไฟของมันต่อยังไงและจ่ายยังไงบ้างนะครับถ้าสมมุติเราต่อช่องเดียวชาร์จคอมนะครับต่อช่องที่ผมชาร์จอยู่เนี้ยเอา1นะครับของ Type C จะชาร์จได้สูงสุด140 วัตต์นะครับถ้าสมมุติชาร์จ Type C ทั้ง2พอร์ตแรกมันจะจ่าย100 วัตต์พอร์ตที่2มันจะจ่าย45 วัตต์นะมันจะแบ่งครึ่งกันลงมาไม่ใช่แบ่งครึ่งสิมันจะจ่ายตัวแรกสูงกว่าประมาณ100 วัตต์อีกตัวที่2จ่ายที่45 วัตต์นะครับถ้าสมมุติชาร์จ3เครื่องนะครับพอร์ตที่2กับพอร์ตที่3มันจะหารครึ่งกันลงมาอีกแต่พอร์ตแรกยังจ่ายอยู่ที่100 วัตต์นะครับพอร์ตที่2กับที่3มันจะจ่ายที่20 วัตต์นะครับถ้าสมมุติ
เสียบแค่ช่องกลางจะจ่ายที่ 22.5 วัตต์นะถ้าเสียบช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 ช่องกลางก็จะจ่าย100 วัตต์เหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้ก็จะจ่าย 22.5 วัตต์นะครับถ้าจ่ายแค่พอร์ตที่ 3 จะจ่าย 65 วัตต์ครับถ้าสมมุติพอร์ตที่ 2 กับพอร์ตที่ 3 ใช้พร้อมกันไม่มีพอร์ตที่ 1 ก็จ่ายช่องละ 20 วัตต์ก็แสดงว่าวงจรที่ 2 กับ 3 เนี่ยมันคือวงจรเดียวกันที่เวลาถ้ามีโหลด 2 ตัวมันจะหารครึ่งนะครับวงจรแรกนี่น่าจะเป็นวงจรแยกนะครับแต่พอมันดึงกระแสมากๆมันจะถูกแบ่งโหลดมาให้วงจรที่2นะครับ2กับ3นะครับอ่านสเปคคร่าวๆที่น่าสนใจเนาะก็จะมีแบตเตอรี่เรทเอเนอร์จีนะครับตัวนี้จ่ายได้90 วัตต์ที่18 โวลต์ 5,000 มิลลิแอมป์นะก็แสดงว่าเขาต่อแบบขนานไว้แบบอนุกรมไว้นะไม่ใช่ขนานต่อเป็น18 โวลต์ 5 เซลล์5 เซลล์ละ 4.2 โวลต์เวลาในการชาร์จนะครับก็ประมาณ2 ชั่วโมงโดยการใช้วอลชาร์จชนิด65 วัตต์ขึ้นไปนะที่เป็น PD เนาะตัวนี้เราชาร์จ30 วัตต์ก็น่าจะประมาณ4 ชั่วโมงเดี๋ยวเราต้องหาตัวชาร์จที่เป็นความเร็วสูงนะครับ65 วัตต์ขึ้นไปมาใช้อุณหภูมิในการใช้งานอยู่ที่0 องศาถึง40 องศานะครับหรือว่า32 องศาฟาเรนไฮต์ถึง104 องศาฟาเรนไฮต์นะครับการจัดเก็บนะครับเก็บที่อุณหภูมิ0 ถึง 50 องศานะครับก็แสดงว่าใช้ในจุดที่เป็นอากาศติดลบไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวเรารอให้มัน 100% แล้วเราลองเสียบชาร์จกับโน้ตบุ๊กเราอีกทีนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีครับ4 ชั่วโมงผ่านไปครับ 100% ตัวเลขขึ้น 100% แล้วนะครับชาร์จประมาณ4 ชั่วโมงกว่าเลยนะเมื่อเช้าผมชาร์จไว้ตั้งแต่6 โมงน่าจะประมาณ6 โมงกว่าตอนนี้11 โมงแล้วนะครับเต็มแล้วถือว่าชาร์จนานเหมือนกันเพราะว่าอะแดปเตอร์ที่ผมชาร์จมันเป็นอะแดปเตอร์30 วัตต์นะครับตัวนี้มันก็เลยช้าหน่อยถ้าจะให้เร็วเขาบอกว่าต้องเป็นหัวชาร์จที่เป็นฟ้าชาร์จ60 วัตต์ขึ้นไปนะครับตัวนี้เต็มแล้วตัวเลขตรงนี้ก็บอกสถานะของแบตนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็ 100% นะเดี๋ยวเราจะมาลองลุ้นกันว่ามันจะสามารถชาร์จในตัว MacBook เราได้หรือเปล่านะครับนี่ MacBook เราก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันเลยนะครับผมจะทำการเสียบเข้าช่องนี้นะครับช่องที่1นะครับแล้วมาเสียบเข้านู้น MacBook ของเรานะมันจะใช้ได้ไหมถ้าไม่ได้นี่หาตึมเลยเนี่ยมาลุ้นกันครับ3 2 1ขึ้นไหมเย้ชาร์จขึ้นด้วยเย้ชาร์จได้จริงๆด้วยครับจุดประสงค์ผมต้องการแค่นี้ เอามาชาร์จตัว MacBook ตัวนี้เวลาเราเดินทางเนาะเรียบร้อยครับใช้ได้แล้วเย้ตัวนี้ power source บอกว่า power adapter ผมว่าโน้ตบุ๊กหลายๆตัวที่ใช้ไฟไม่เกิน140 วัตต์ก็น่าจะชาร์จได้นะทุกวันนี้โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่ก็สามารถชาร์จผ่านพอร์ต Type C ได้แล้วนะพอร์ตนี้นะตอนนี้ผมต่อผ่าน Type C อยู่นะแต่เสียบแป๊บหนึ่งก็ลงไป 99% แล้วนะลองชาร์จ iPad ไปด้วยนะใช้ Type C ตัวนี้เอา2โอเคใช้
ได้ครับเดี๋ยวเราจะลองต่อ3พอร์ตดูนะทีนี้จะใช้พอร์ต Type A ด้วยชาร์จตัวไมลอยของเราครับนี่ขึ้นไหมใช้ได้ครับตอนนี้หน้าจอไม่ติดเฉยๆนะ แบตก็ชาร์จอยู่ก็ไม่ร้อนนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แบตก็ลงไวผ่านมาประมาณ5นาทีไปแล้ว 3% ครับโอเคครับชาร์จผ่านมาน่าจะประมาณ10กว่านาทีเนาะตัว MacBook ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมาจาก91เป็นตอนนี้เป็น93นะครับเพิ่มมา 2% ครับตอนนี้เพิ่มมาเป็น 2% แล้วก็ iPad จาก60เท่าไหร่เมื่อกี้65ป่ะมาเป็น 66% นะครับ MacBook เพิ่มมาเป็น 94% เนาะขึ้นมา 3% นะครับดูว่าแบตตัวนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วของไอตัว power bank เหลืออยู่ 91% นะครับหมดไปเกือบ 10% เพื่อได้ตัว MacBook 3% ได้ตัวiPad ประมาณ 3% 4% นะครับแล้วก็ได้ตัวชาร์จตัวไมลอยนะครับตัวนี้ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันตัวเครื่องก็อุ่นๆนะครับไม่มีความร้อนนะครับก็น่าจะพอใช้ได้อยู่ผมคิดว่าชาร์จตัว MacBook น่าจะได้ประมาณรอบหนึ่งถึงอย่างเก่งก็คือ2รอบนะครับต่อการชาร์จตัว power bank เต็ม1รอบตัว iPad ที่น่าจะชาร์จได้ประมาณ3รอบอยู่ถ้าเป็น iPhone ก็น่าจะอย่างน้อยก็2รอบเนาะได้ผมว่าถ้าเป็น iPhone ตัวเล็กที่แบตไม่ใหญ่มากก็อาจจะชาร์จได้3รอบถึง4รอบ 25,000 มิลลิแอมป์นะครับสำหรับการเดินทางเนาะเพราะว่าปัญหาของผมมันก็คือไอ้ตัวโน้ตบุ๊กผมนั่นแหละตัว MacBook อ่ะมันตัวเดิมอ่ะผมใช้ตัวของ Allkey ตัวนี้อยู่แล้วมันไม่สามารถชาร์จตัวโน้ตบุ๊กได้นะครับก็เลยต้องหาตัว power bank ตัวใหม่ที่มันซัพพอร์ตการชาร์จกระแสสูงชาร์จที่วัตต์สูงๆได้เพื่อให้มันชาร์จโน้ตบุ๊กได้นะครับเวลาเราไปตามจุดที่ไม่มีไฟฟ้าเราก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นแบตสำรองของโน้ตบุ๊กของ MacBook ของอุปกรณ์อื่นๆพวกกล้องพวกiPad โทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับทีนี้จากเดิมเราชาร์จได้แค่พวกโทรศัพท์พวกกล้องต่อไปเราก็ใช้ power bank ตัวนี้ชาร์จได้หมดเลยขึ้นมา95แล้วนะครับตอนที่แบตเหลืออยู่90ได้มา 4% หมดแบตจากนี้ไปเกือบ 10% แต่ว่ามันชาร์จ3เครื่องเนาะผมเทสดูเรื่องความร้อนครับแบตถือว่าลงเร็วอยู่นะเนี่ยแต่ว่ามันก็ชาร์จเข้าเร็วเหมือนกันชาร์จ2ตัว3ตัวพร้อมกันนะลองถอดiPad ออกเหลืออยู่การชาร์จแค่ MacBook สิ่งที่ผมอยากรู้วันนี้ก็แค่ว่ามันสามารถชาร์จได้หรือเปล่าก็คือมันตอบโจทย์แล้วนะคือมันชาร์จได้นะเนี่ยครับสามารถเสียบชาร์จได้ครับตอนแรกก็กลัวอยู่มันจะชาร์จได้บอกว่าแต่ว่าดูสเปคแล้วมันก็เขาบอกว่าใช้ได้นะแบรนด์นี้ก็เราเคยใช้อยู่แล้วมันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็สรุปว่ามันใช้ได้นะครับใช้ได้เลยใครที่มีโน้ตบุ๊กที่ไม่เกิน145วัตต์ผมว่าเอาไปใช้ได้อาจจะชาร์จได้1รอบมันก็ดีกว่าไม่มีแบตสำรองเนาะกรณีเราเดินทางหรือว่าใช้งานนอกสถานที่นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเผื่อใครมีโน้ตบุ๊กหรือว่า MacBook ที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ
ที่มันซัพพอร์ตการชาร์จผ่านไอตัว Type C รูของโน้ตบุ๊กมันจะเป็น Type C แบบนี้นะครับเป็นแบนเล็กๆแบบนี้โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่จะมีสามารถชาร์จด้วยพอร์ต Type C ได้นะครับลองเลือกหามาใช้ดูเนาะไม่หนักเท่าไหร่นะครับพอๆกับตัว All Key ตัวนี้แหละขนาดก็ไม่ได้ต่างกันมากความหนาพอๆกันแต่ว่ามันเล็กกว่านิดนึงนะครับน่าจะประมาณสักไม่ถึงครึ่งโลประมาณ400 กรัมก็ไม่หนักมากก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กำลังมองหาตัว power bank สำหรับชาร์จโน้ตบุ๊กเนาะสำหรับชาร์จอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ใหญ่ขึ้นนะครับมี fast charge มีกำลังชาร์จที่สูงๆหน่อยตัวนี้145 วัตต์แล้วก็ความจุ 25,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับนี่ข้างในมันเป็นแบตลิเธียมนะครับเป็นลิเธียมไอออนไม่ใช่ลิเธียมโพลิเมอร์ตัวนี้เป็นลิเธียมโพลิเมอร์เป็นแผ่นๆนะครับตัวนี้จะเป็นก้อนๆคล้ายๆถ่านพวกอะไรว่าแบตพวกโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆนะครับที่เป็นแพ็คแบตตัวนี้5 ก้อนน่าจะต่อแบบอนุกรมกันอยู่นะครับตอนนี้ไป89แล้วที่ MacBook เรา 96% แล้วนะใกล้จะเต็มร้อยแล้วโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กำลังใจกันด้วยนะครับเย่ได้เครื่องมือเครื่องใช้เรามาอีกตัวหนึ่งเวลาเดินทางเราก็จะไม่เป็นปัญหาแล้วทีนี้ปกติไอ้ MacBook มันก็แบตมันก็ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่เนาะแต่ว่าตอนนี้แบตมันเริ่มเสื่อมลงนิดนึงแล้วเพราะผมก็ใช้มา2 ปีกว่าแล้วก็ต้องมีเพิ่มไว้เผื่อกรณีฉุกเฉินนะครับไปทำงานทำการที่ในจุดที่ไม่มีไฟเราพกตัวนี้ไปด้วยนี่ก็อุ่นใจไประดับหนึ่งว่าเราจะมีไฟอยู่ทุกที่นะครับไปแล้วขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้ามีคอมเมนต์สอบถามอะไรก็พิมพ์เข้ามาคุยกันได้นะครับขอบคุณครับ